รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยได้ยินนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะที่กำลังเข้ามานะฮะและกำลังที่จะเข้ามาดูในอีกข้างหน้าครับนะฮะเช่นเคยครับนะฮะเราไลฟ์สดจากเพจพิพักษ์มรดกไทยนะครับแล้วก็แชร์ลงกลุ่มลูกศิษย์คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะฮะแล้วก็แชร์ไปอีกที่เฟซส่วนตัวของพิพักษ์เลยคือเฟซปัญญาคำนะฮะหลายๆท่านนะครับนะฮะเป็นเพื่อนในเฟซปัญญาคำนะฮะแล้วก็ติดตามเพจพิพักษ์มรดกไทยนะฮะแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มลูกศิษย์คุณแม่ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะเราจะได้อะไรมากมายเลยพิพักษ์ก็จะลงพระไม่ว่าจะเป็นพระพุทโธน้อยหรือพระครูต่างๆนะครับให้ท่านได้รับชมทุกวันจริงๆสะอาดนะฮะใช่ฮะคุณแม่บุญเรือนนะฮะต้องบอกว่าพระที่พิพักษ์มรดกไทยเราเนี่ยได้ลงให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกวันเลยนะฮะเป็นพระที่ดูง่ายและแท้เดิมมากใช่ฮะนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะเซฟรูปเก็บไว้ดูได้เลยนะครับถ้าใครอยากดูองค์จริงก็แวะเข้ามาได้ที่ชั้น3พันทิพย์งามวานร้านพักมรดกไทยนะฮะเพิ่งผ่านไปล่าสุดเลยพี่กับงานประกวดพระนะฮะของสมาคมที่ศูนย์ราชการนะฮะแจ้งวัฒนะอาคารดีนะครับหลายๆท่านก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ร่วมส่งพระคุณแม่เขาร่วมประกวดนะครับร่วมกันเผยแผ่บารมีคุณแม่นะครับพอเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจใช่ไหมจ๊ะนะฮะหลายๆท่านตอนนี้อาจจะเพิ่งกลับจากงานประกวดกำลังขับรถกลับบ้านนะฮะก็เปิดฟังเสียงเราไปได้นะฮะแต่ต้องดูทางนะอย่าเพิ่งดูในจอโทรศัพท์นะพี่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีชั่วโมงวิชาการอีกเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วก็พิพักษ์ได้ชี้แนะไปเกี่ยวกับพระพุทโธกลางนะฮะจัมโบ้นะฮะเนื้อใบลานจัมโบ้เนื้อผงนะครับนะพิมพ์ใหญ่หูขีดหูไม่ขีดและวันนี้จะเป็นอะไรนะครับผมอยากให้ทุกท่านติดตามและห้ามพลาดไปไหนนะครับความรู้ล้วนๆเป็นแต่วันนี้ผมขออนุญาตย้ำให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะว่าชั่วโมงวิชาการของเราวันนี้จะเป็นอะไรเป็นพิมพ์อะไรผมอยากให้ทุกท่านติดตามเลยนะครับและต้องบอกว่าชั่วโมงวิชาการของพิพักษ์นี่ฟูลออปชั่นมากนะฮะท่านจะได้เห็นทั้งองค์จริงและท่านจะได้เห็นทั้งจุดตำหนิต่างๆที่พิพักษ์ได้แจกแจงจำแนกมาให้ทุกท่านนะครับเปิดเผยข้อมูลเลยฮะทิปสำคัญใช่ครับเอาไว้จดจำได้ง่ายๆเพราะอะไรพี่เพราะว่าบางคนเนี่ยเมื่อรู้พระเนี่ยว่าพระนี่แท้จุดตายอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยบอกกันนะไม่บอกเพราะว่าจะกักกันใช่เพราะว่าจะกักเฮ้ยเฮียแม่งกว่าเราจะได้องค์แท้ๆมาสักองค์หนึ่งต้องโดนเก๊ไปกี่องค์แต่สำหรับพี่พักแกไม่คิดอย่างนั้นแกบอกว่าแกสร้างเพจสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อแบ่งปันความรู้นะฮะแบ่งปันพระต่างๆให้ท่านผู้ชมได้จัดเต็มอะนะฮะท่านก็จะชี้จุดต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญอีกมาตรฐานหนึ่งนะฮะก็คือบัตรรับรองพระแท้จากบริษัทเรือนพักบุญครับการันตีโดยกลุ่มลูกศิษย์แม่บุญเรือนโตบุญเติมรับประกันสบายใจแท้ทั่วโลกโอ้โหนะฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานสากลนะครับก็ถ้าท่านมีบัตรรับรองพระแท้แบบนี้นะฮะมั่นใจได้เลยว่าท่านซื้อได้เลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ครับนะฮะสีสันสวยงามครับด้านหลังก็จะมี QR code นะฮะซึ่งง่ายต่อการติดต่อนะครับเจมพี่จิมหน่อยฮะเจมพี่จิมหน่อยครับนะฮะโอ้ตายเลยมาแล้วครับพี่จิมสวัสดีนะครับผมสวัสดีแฟนๆนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแหมมากันแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขอความเมตตาจากทุกท่านนะฮะเมื่อท่านได้รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ใช่นะฮะสิ่งที่ทำไมฮะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกดไลค์และกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยยิ่งไลค์ยิ่งแชร์เรายิ่งมีกำลังใจครับนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดรีวิวเพจพิพักษ์ด้วยนะฮะต้องบอกว่าทุกคอมเมนต์นะฮะที่ทุกท่านคอมเมนต์มาหรือรีวิวมาเสนอความคิดเห็นมาพิพักษ์เป็นคนอ่านหมดนะฮะแล้วก็ตอบหมดนะครับที่วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์หลายท่านอาจอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะฮะรับชมไลฟ์สดของเราไปเพลินๆได้นะฮะท่านจะได้รับความรู้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับจุดตำหนิจุดตายของพระพุทโธต่างๆที่พิพักษ์ได้มานำเสนอทุกท่านนะฮะแล้วก็พี่น้องท่านใดดูอยู่แล้วก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระพุทโธถูกต้องครับก็คอยติดตามดูเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าพี่พักก็จะมีอะไรดีๆมาบอกกันเพราะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยพี่พักก็จะไล่เลยฮะถ้าใครมีหนังสือเล่มเขียวนะฮะเล่มมาตรฐานสากลนะฮะที่ผมได้เคยพูดไปแล้วนะฮะเล่มนี้จะเป็นเล่มครูเลยนะฮะแล้วก็เปิดตามดูไปได้เลยนะครับก็จะมีพระพุทโธในพิมพ์เดียวกัน
แต่หลาย ๆ แบบมาให้ท่านได้ดูว่า ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาแล้ ครั ว บผม นะครับแล้วก็หลายๆท่าน ครับ ให้กำลังใจกันเยอะมาก พี่เขา นะค มา รับ ก็เก่งกันหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่า ครับ กลุ่มเราเป็นดีขึ้นทุกวันนะฮะดีขึ้นทุกอาทิตย์นะฮะ ครับ อาทิตย์ที่แล้วนะฮะถือว่าเป็นประวัติการณ์ ครับ นะครับ สมาชิกเข้าชมมานะ เข้าช ฮะ ม ใน นะ ใน 40,000 กว่าท่าน ครับ เป็นประวัติการณ์แล้วเมื่อกี้ก็ท่านเสียหมอก็มา ครับ นะครับ มาก็มาทักทายแต่หมอก็ช่วงนี้ ครับ ท็อปฟอร์มมาก ฮอตนะ สดเลยฮะ 14 องค์นะฮะโบแดง สดเลยฮะ ครับ ครับ เอาถูกต้องนะครับ ครับ ไม่เอาถูกใจ ครับ วันนี้ก็มาส่งพระกันเยอะมาก แล้วก็สมาชิกแปลกๆใหม่ๆนะครับ ก็มาส่งกัน ครับ แล้วก็อย่างเงี้ยฮะยังยึดมั่นในมาตรฐานนะครับ ยึดมั่นเอาคือผมพูดเสมอว่า เอาถูกต้องไม่เอาถูกใจ ครับ นะครับ ไม่รู้ว่าพระของท่านเป็นของใครนะครับ ครับ ไม่ได้รู้ว่าท่านจะอะไรมายังไงท่านเป็นใครผมไม่รู้อะแต่ดูเราดูตรงหน้าพระ ครับ พี่ ไม่ดูตรงหน้าคนไม่ดูชื่อด้วยว่าเป็นชื่อของใคร เราเห็นแค่พระเองเดียว เอาแค่พระอย่างเดียวนะครับ มีอะไรให้เราปรับปรุง ครับ แก้ไขเพิ่มเติมอะไรก็ เส บ น อ อก แนะ นะฮะ ได้ครับ แล้วก็คือเป็น แนะนำได้ กลุ่มเล็กๆ กลุ่มที่มีแม่คนเดียวกัน ก็คือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะฮะ ครับ สร้างสรรค์ ครับ สืบศาสนาด้วยนะครับ เป็นพระเวทพระพุทธแล้วก็ ครับ เผยแผ่บารมีคุณแม่ในความที่ถูกต้อง ครับ นะฮะแล้วก็เพื่อให้ชนรุ่นหลัง ครับ ได้ศึกษา ครับผม นะครับได้ศึกษาข้อมูลความเป็นจริงพระแท้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแต่บางทีสมาชิกที่ตั้งใจแน่วแน่และศรัทธาจริง ครับพี่ ๆ จะเข้ามาศึกษาคุณแม่พอไปเจอเพจนู้นเพจนี้นะครับ เพจเราพูดไม่เยอะครับ พูดมากเจ็บคอ เจ็บคอ นะฮะนะฮะเอาการกระทำนะฮะ ครับ เอาการกระทำเป็นหลัก ครับ นะครับ เอาความจริงสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็จับต้องได้โอเคก็เราก็ทักทายพูดคุยนะครับ ก็สมาชิกก็เข้ามาเยอะนะครับ เราเข้าสู่วิชาการกัน ครับ นะครับ ครับผม วันนี้เอาหนังสือมา นะฮะ เอาละ เอาก็มานั่งนี่ ครับ นะ ขอ ค อนุ รับ ญาต ขออนุญาต ขออนุญาต โอ้โหอันนี้จัมโบ้นะ ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะนี่ฮะกับสุดยอดตำราบรมครูนะฮะหลาย ๆ ท่านที่เริ่มศึกษาคุณแม่นะครับหรือศึกษาแล้วนะฮะนี่คืออีกช่องทางหนึ่งนะที่รวบรวมนะฮะประวัติและวัตถุมงคลของคุณแม่นะครับ ต่างๆ มากมายไว้อย่างครบเครื่องครบครันเลยทีเดียวนะฮะถ้าใครยังไม่มีนะครับ เอาไว้ติดกายไว้อุ่นใจแน่นอนนะฮะอ่ะคุณพี่ครับวันนี้เป็นพิมพ์อะไรฮะ เชิญคุณก๊อฟนั่งตรงนี้ฮะ อ่า สวัสดีคุณนพรัตน์มาลัยนี่ก็แฟนเพจกันนะครับ อย่าให้สายมากนะอย่าให้สายเพราะว่าบางทีเราดูแล้วมันสั่นๆนะวันนี้นะฮะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงพิมพ์ใหญ่2หูขีดกับหูไม่ขีดนะครับ อาทิตย์นี้ก็คงเป็นพิมพ์ใหญ่3ครับพี่ ติ่งข้างแขนนะครับทำไมถึงเรียกว่าติ่ง เดี๋ยวอาทิตย์นี้ติ่งข้างแขนนะครับ ติ่งข้างแขนนะครับทำไมถึงเรียกติ่งข้างแขนนะครับ ติ่งข้างแขนเนี่ยเป็นพระที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เป็นเอกลักษณ์มาก วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องนี้กัน เริ่มวิชาการนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่3นะครับเรียกว่าทำไมถึงเป็นเรียกว่าติ่งข้างแขน ตรงนี้ฮะตรงขวามือ ตรงที่มือแขนพาดลงมาจะเป็นติ่งนะครับวันนี้แล้วก็ติ่งข้างแขนนะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ จะไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์นะฮะจะเป็นเอกเทศนะครับ เป็นเอกเทศของพิมพ์นี้เอง ลักษณะเขาหน้าองค์สวยๆจะนูนเด่นเม็ดในตากลมนูนนะครับ น่าจะไม่เหมือนจัมโบ้นะครับ น่าจะไม่เหมือนจัมโบ้เลยนะครับลำองค์คมชัดลึกนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูองค์จริงกันนะครับ บัวนะครับกลมนูนเด่นทุกเม็ดถ้าองค์ติดชัดๆนะครับ ด้านใต้นะครับ ด้านใต้คือใต้ตรงนี้นะฮะมีเรียกว่าแป้นอะจมนะฮะอะนี่คืออักษรขอมคำว่าอะแปลว่าวัดอาวุธนะฮะก็ได้ข้อนี้มา ด้านหลังลักษณะก็คือเป็นยันพุทโธเหมือนกัน
ครับ แต่ก็เป็นพุทธกับโทเนี่ยเป็นอีกบล็อกหนึ่งเลย เป็นบล็อกเฉพาะของติ่งข้างแขนนะฮะไส้ยันเท่าที่พบเจอเนี่ย จะมีไส้ยันนี้ไส้ยันเดียว ครับ นะครับ นี่หมายถึงว่าเนื้อผงนะครับ รอยประกบข้างก็เหมือนกัน ครับ เพราะบังคับพิมพ์นะครับ แล้วสำคัญตรงนี้จะมีจุดตายตรงนี้อีกแล้ว ครับ นะครับ ใคร เรามาล้วงลึกกันตรงนี้นะครับ มาล้วงลึกกันตรงนี้ พิมพ์นี้ติ่งข้างแขน ครับ จับเวลาโอ้ติ่งข้างแขนเนี่ย เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วเราย้อนให้ดูว่า เราย้อนให้ดูว่าของนะฮะของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครับ ของหูขีดหูไม่ขีด ครับ หูขีดหูไม่ขีดของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อ่าฮะ เราบอกว่าเหมือนกับจัมโบ้แต่ว่า ครับ ตื้นเขินตื้น ครับ ทุกอย่างตื้นหมด ครับผม นะครับตื้นหมด ส่วนหน้าตาข ส่ อ วน ง หน้าตา ติ่งข้าง ของ แข ติ่ น งข้างแขนเป็น ชัดเจน เอกเทศแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ครับผม นะครับ แกะบล็อกขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ครับ ถ้าไปดูแล้วองค์พระโดยรวมทั้งหมด ครับ จะคมนูนเด่นกว่าหูขีดกับหูไม่ขีด ครับ นะ ผม แล้วอันนี้เราคือตัดไปเลย จะติด อ่า ชัดกว่า ครับแล้วมาดูตรงนี้ ลักษณะองค์มวลรวมของทั้งหมดนะครับดวงจริงกันก่อนดีกว่าแล้วองค์จริงมาเปรียบเทียบไปด้วยนะฮะ นี่ ไม่ต้องขยับเบื้อ ตานะ นะครับ เนื้อผง ครับ สำหรับพิมพ์นี้พบเจอแล้ว3เนื้อ ครับผม ครับ นะครับ มี 3เนื้อมีเนื้อผง เนื้อผง แล้วก็มีเนื้อผงไมลา ไม น ลาน แล้วเนื้อผงไมลานเราจะเจาะอาทิตย์หน้า ครับ แล้วก็ แล้วก็ เนื้อ ดิน โอ้โห นะฮะ อุ้ย เนื้อผงไมลานนี่ถือว่าในวงการเท่ากับมีอยู่3องค์ ครับ เนื้อดินมีแค่ น้ย 2องค์องค์หนึ่งนะฮะเราก็จะไปไอ้ผงไมลานกับเนื้อดินจะไปพูดอาทิตย์หน้านะฮะ เรามาเจาะกันตรงนี้ก่อนว่า เนื้อผงก่อน เนื้อผงส่วนมากจะไม่สวยเลยนะฮะ ครั พ บบ เจอแล้วก็พบเจอน้อยมากๆ ครับ พิมพ์นี้จะพบเจอน้อยที่สุด น้อยสุดนะ นะ ค ค รั รั บบ น้อยที่สุดของพิมพ์ใหญ่ นะครับที่เก๊ยังทำไม่ได้ ครับ เพราะว่าหนึ่งหน้าตาที่กลมนูนมาก ครับ นะฮะองค์สวยนะฮะดู ครั สั บ งเกตดูฮะสวยก็จะสวยเลย ครับ สวยจริง ๆ บล็อกเป็นเอกเทศ เม็ดตานี่ เม็ดตานี่นูนขึ้นปากจูเลยนะฮะ บัวเด้งนะ แล้ ฮะ วที่สำคัญที่สุดนะฮะ อ่า ที่จุดตายจุดหนึ่งนะฮะ อ่า แข้งนะฮะแข้งซ้าย ครับ นะด้านขวามือเรา ครับผม จะบุ๋มลงไป ครับ นี่ไม่ใช่ จุด ไม่ใช่ ตายนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะนี่นะเป็นในบล็อกเลยครับ ครับผม นะฮะดูสังเกตตรงนี้ฮะ ฮะจะบุ๋มลงไป จะบุ๋มลงไป ครับ นะฮะ พี่น้อง บุ๋มล จำ ไป ไว้นะฮะ บุ๋ม พี่น้อง ลง ท่าน ไป ใด แล้ว ดูอยู่ก็จำไว้แล้ว ครับ กันนะฮะ จะเป็น คือบุ๋มจากหัวเข่าจะมีเส้นกั้นตรงนี้เลย ครับ นะครับ เส้นกั้นตรงนี้เลยแล้ว ครับ มีเอาบุ๋มลงไป ครับ อย่างกรณีองค์เนี้ยปิดทองเดินมาจากวัด ไม่ แรกผมก็ ครับ โอ้เอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นผมนึก ครับ ว่าเข่าหักเข่า ครับ พังไม่ใช่ ไม่ นะครับ ใช่ฮะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา รอยจิก ครับ ทุกองค์เห ครั มือบ นกันหมด ครับ นะฮะดูที่ใบลาน ครับ ก็เหมือนกัน เหมือนกันฮะ เหมือนกัน เป็นมาจากในพิมพ์ในบล็อก บล็อกเขาเลยฮะเนื้อดินก็เหมือนกัน ครับ ใช่ไหมฮะนะครับ เราให้ดูกัน3 อ๋อครับ นี่เป็นนี่ฮะจุดตายตรงนี้นะฮะแล้วอย่าลืมอย่าสับสนนะครับว่าเส้นแตกจากฝ่าเท้าด้าน ครับ ขวาองค์พระ ครับ นะ ผม ที่แตกไปยังมือซ้าย ครับ ที่ถือนั่งมอน้ำมนต์ ทั้งหมดครับ ก็มี ครับผม ก็มีเหมือนกับพิมพ์จัมโบ้กับ ครับ พิมพ์หูขีดหูไม่ขีด ครับผม แต่ว่าอย่าเอาตรงนี้มาเป็นประเด็น เพราะว่าองค์โดยรวม องค์โดยรวม ของติ่งข้างแขน ครับ จะเป็นเอกเทศเป็นบล็อกของเขาเอง ครับ นะครับ โอ้โห มาดูด้านหลัง ครับ นะครับ หลังยันตัวนี้มี ด้าน กี่ตัว หลัง ฮะ นะฮะเท่าที่พบเจอ ครับ เนื้อผง หลังยันเดียว นะครับ นะ มียันเดียว ครับ นะฮะยันตัวพุทธชัดเจนลึกคมชัด ครับ นะครับ ครับ คำว่าโทก็คมชัดลึกแล้วก็ ไส้ยัน ไส้ยันเนี่ย ครับ จะเป็นแท่งใหญ่ ครับผม ปลายสโลปลง ครับผม นะไม่มีหัวลูกศร แล้วพิมพ์นี้ ไ ผมย้ำอีกทีนะ ฮะ หายากที่สุดนะ หายากที่สุดนะ ยาก สภาพ มาก นี้ ๆ ที่เราให้ดูองค์จริง ครับ เนี่ยฮะ ครับ แล้วจุด ผม แล้วตรงนี้ก็มีทุกองค์ จุดตายนะฮะ ฮะ ต้องมีนะฮะ ครับต้องมี แล้วก็ไอ้ที่เราบอกว่าพิมพ์2นะครับ ครับผม พิมพ์2ไอ้ที่บอกว่าหูขีดหูไม่ขีด ครับ จุดตาย ปื้น บอกว่า ปื้นเขา มีปื้ ครั น บ ตรง เพราะครับผม ด้านบนหัว ครับ ครับ
ข้างขวาขององค์พระ ครับ นะ ซ้ายมือเรา ซ้ายมือเราแล้วก็แต่ส่วน นี่ ติ่งข้างแขน ครับ จะมีจุดกลมนูนตรงนี้มีทุกองค์นะครับมีทุกองค์เห็นไหมมีทุกองค์ เอากล้อง ส่วน กล้อ มาก ง จะมี ส่อง ทุกองค์ ขยายลงไปดู ไม่ นะ ขยายเลยฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น กลมนูนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเกิดพี่น้องมีพระ ครับ องค์ตัวจริงเป็นหลักแล้วหรือพี่น้องได้ดูผ่านตามา ครับ พี่น้องจะเข้าใจง่าย ครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดยังไม่มีนะ ครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะเลยฮะ เหมาะ อันนี้ไม่ได้จะขายนะ แต่เราบอกว่าถ้าเกิด อย่างนี้ อยากศึกษา นะฮะ จริงๆอะฮะ ตั้ จะ งแต่ ชัดเจ ผ น ม มาก เริ่มเก็บมา5-6-7 ปี ผม ครับ มีติ่งข้างแขนโชว์แค่2 องค์ ครับ กว่าจะได้นะแล้วผงมานี่ได้มาใหม่เลย ครับ องค์ที่โชว์อยู่เนี่ยยัง ครับ ไม่ได้ลงหนังสือได้มาทีหลังนะครับ ยิ่งเป็นใบลาน โอ้โห โอ้โหไม่ต้องห่วงใบลานนี่ยิ่งหายากเลย สุดยอดอะ ใบลานมีอยู่3 องค์ตอนนี้ ครับ ยิ่งเป็นเนื้อดินยิ่ง ครับ หายากเลย ครับผม แต่ใบลานกับเนื้อดินนี่ก็อย่าลืมนะครับ ครับ ทุกพิมพ์นะฮะถ้า อ่าฮะ ได้เจอ3เนื้อ ครับ เนื้อ เนื้อ ผง ผง จะใหญ่สุด ครับ ใบลานกับดินใกล้เคียงกัน ครับ เพราะว่าใบลานกับดินผ่านการเผาจะ ครับ หดตัวนะครับ อันนี้คือ จะหดตัว ธรรมชาติของพระนะครับ ธมชาติของพระครับ พี่น้องฟังไว้แล้วกันครับผมอ่า มาแล้วมาดูตรงนี้นะฮะดูความเป็นธรรมชาติทั้งโดยมวลเลย ครับ นะครับ คมชัดลึกมากและมี ครับ มิติ ผม นะค ครั รับ บ เนื้อทุกอย่างเนื้ออะไรทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติไม่แข็งทื่อ ครับ นะครับ โอ้โหสุดๆนะพิมพ์เนี้ย อืม บอก ถ้า ได้ ไล่ เลย ราย ว่า ละเอียด โคตรหา จริงๆ ยาก หายากจริงๆนะฮะ ยากมาก ใช้คำ ใคร ว่า มา โคตร ได้ เลย ก็ อะ ยากกว่าจัมโบ้อีก ส่วนมาก ยากกว่า ยากกว่าจัมโบ้ ยากกว่าจัมโบ้เลยค ห รับ ลาย10 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าพบเจอน้อยกว่า ครับ สร้างน้อยกว่า แล้วทีนี้เรามาดูข้างกันนะครับ เดี๋ยวที่ค่อนข้างหนานะครั ครับหนาจริงฮะถ้าเนื้อผงนะ ฮ ถ้าเนื้อดินก็จะเล็กกว่านิดนึงนะพี่ ค่ นะ อนข้างหนา ครับ นะฮะหนามากดู ครั ฮะ บโอ้โห หนาแล้วก็ แล้ว ส่วนมากพิมพ์เนี้ย ครับ จะเนื้อแน่นมาก ครับ เนื้อแน่นไม่สวก แล้วเส้น ไม่ บัง ฟู คับบล็อกนี่ชัดเจนนะ ชั ฮะ ดเจนฮะ นี่ขนาดมองตาเปล่านะพี่น้องยัง ครับ เห็นเลยนะฮะไม่ท ครั รา บ บว่าในที่โทรศัพท์ที่ดูอยู่เนี่ยเห็นหรือเปล่านะ นะครับเส้นบังคับบล็อกไอ้ ครับ ของเก๊เนี่ยครับทำบังคับบล็อกกันมาแต่ไม่กว้างแล้วก็ ไม่กว้าง จริงจากบังคับบล็อกเนี่ยมันจะมีเส้นตายตรงนี้อีก ครับ นะครับมา มี ดูอีก ในเส้นบังคับบล็อกนั้นมี ครับ เส้นตายอีก ครับ แล้วด้านนี้เป็นไงฮะ เส้นเสี้ยนฮะ โอ้โหเสี้ยนตรง ธรรม นี้ ชาติ ที่เก๊ทำไม่ได้ที่ตาย ครั ต บ รงนี้นะฮะ โอ้โห นะสังเกตดูฮะ ครับผมนั่นนะฮะ เสี้ยนตรงนี้นะฮะ ครับผม มันจะ จะมี บุ๋มลงไปแล้วมีเส้นกลางแล้วก็มีเส้นขนแมว 4-5เส้น อีก น่ะ นะฮะมีเส้นขนแมวอีก ครับ นะฮะ อันนี้มัน แล้ว ลง ข้างๆ ดีเทลละเอียดเลยนะฮะ ครับข้างๆเนี่ยถ้าองค์ ครับ ชัดๆจริงก็จะ จะ มี เห็น เส้นแต เส้น กนี่ อี อี ก ก ครับ นะครับ อ่า แล้วสโลปเนี่ยนะฮะ ครับ สโลปของข้างๆนี่นะฮะ ครับ สโลปของข้างๆเนี่ยนะฮะจะสโลปคือด้านองค์พระเนี่ยจะสโลปลงไปด้านหลัง ครับ นะฮะสังเกตดูนะฮะสโลปลงไปด้านหลังทุกพิมพ์เลยนะครับ ทุกพิมพ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างก้นนะฮะก้นเห็นไหมฮะ อ่าซ้ายมือเราจะเป็นไงฮะ ซ้ายมือเราจัดแต่พิมพ์นี้ ครับ ต้องแปลกอย่างหนึ่งว่าไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่ ไม่ฟิก ไม่เยอะมากเหมือนจัมโบ้ ฮะ นะฮะคือซ้ายมือของเราไปขวามือของเราเนี่ยจะไม่ หนานิดนึง หนานิดเดียว ค ห รับ นาบางกันนิดเดียว ครับ ไม่เหมือนกับจัมโบ้ ครับ นะครับ แล้วจัมโบ้นี่เขา จัม จะ โบ้ แบบ เขา ชั จะ ดเจนเลย ชัดเจนเลยว่า ชัดเจนเลย หนามาบาง ครับผม จากซ้ายมือเป็นขวามือ ครับ นะครับ ด้านหลัง ครับ จะเรียบมาก ครับผม ในความเรียบนี่นะฮะก็ยังมีอีก ครับ นะครับ ยังมีจุดที่ให้เราดูอีก ครับ นะครับ อาทิเช่น อาทิเช่น จุดนี้หนึ่งแล้วจุดนี้หนึ่งแล้ว เม็ด จุ ไข่ ด ปลา หนึ่ง นะ แล้ว เห็นไหมฮะ เส้นนี้ เส้นขอบปิ้น ขอบบังคับพิมพ์ ขอบปิ้นข้าง นะฮะ ขอบปิ้นข้าง ครับ นะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้ นะ วทีนี้ถ้ามันจริงๆอ่ะ ครับ ไอ้รายละเอียดดีเทลเล็ก ๆ อย่างเงี้ยฮะ ครับ ชัดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อุ้ยคม อย่างเงี้ย เลย มันก็คม ครับ ใช่ ของเก๊เนี่ยถอดยังไง ครับ ก็ไม่ แข็ง แข็ง ครับพี่ ลึก ครับ ไม่เป็นธรรมชาติ ใช่ ไม่เนียนตา ครับ แต่ถ้าของจริงข้างๆผนังพื้นทั้งหมดนะครับ ไม่ ครับ ว่าจะนี่ไปนี่ มันจะเป็นธรรมชาติเป็นร่องธรรมชาติ ครับ แต่อย่างเงี้ยนะฮะมีทุกองค์ ครับ นะครับ เนี่ยดูนิดนึงเนี่ยปิ้นออกมาอย่างเงี้ยทำไม่ได้ ครับผม นะครับทำไม่ได้ อ่า เพราะเขาเจตนา ครับผม แต่อย่างเงี้ย พิมพ์นี้กดลึกมาก โอ้โหกดลึกจริงๆ ผมชัดลึกครับ พี่น้องก็จดจำรายละเอียดพิมพ์ทรงไว้แล้วกันนะครับ ขอบทำไม่ได้เพ ครับ ราะขอบขนาดนะฮะเท่ากันเดี้ย ครับ แหมเดี้ยซะด้วยนะ เดี๋ยว เท่ากันเป๊ะนะฮะเพ เป๊ะ ราะว่าบล็อกเนี่ย ครับ คือบล็อกจากบล็อกอันกดเบือง ครับ นะครับบล็อกเป็นบล็อกเครื่องนะครับ ขนาดเท่ากัน ครับ แต่ว่า
ใบลาน ครับ นะครับกับเนื้อดิน ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะแกะให้ดูเลย ครับ ไม่มีที่ไหนจะแกะให้ดูได้อย่างนี้ ครับ นะครับ แกะให้ดูเทียบกันเลยว่าเป็นยังไง ครับ จริงๆว่าวันนี้จะเอา3เนื้อด้วยกันเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง จะงง สับสนเอา เอาเนื้อ เนื้อ ผ ผ ง ง ก่ ก่ อ อน น ครับ เอาแค่เฉพาะความหายากแล้วก็ไม่มีที่ไหนจะมาแกะให้ดูได้ขนาดนี้ ครับ บัวนี่กลมเป็นเม็ดเลยนะครับ ผม นะ เด้ ฮะ งเลย ครับ เท่าที่ปรากฏ ครับ พิมพ์นี้เพราะว่าคนทำเก๊ยังไม่มีของสวย ครับ ก็ยังไม่เจอ ครับ ล่าสุดนะครับจีวอนแซมเนื้อใบลานเก๊มาแล้วนะครับ มาแล้ว นะครับ ผม เก๊มาแล้วนะครับ ครับ ต้องระวัง นะครับ ระวังให้ดี ระวังให้ดี นะครับ ระวังให้ดี โอเคครับ วันนี้ ภาค นะ ตะ ค วั รับ นออกของเราเนี่ยเดี๋ยว ครับ หาเยอะเจอเย ครั อะ บ วันนี้นะครับ ก็สมเหตุสมผล ครับผม นะครับ เกี่ยวกับ กับ วิชา วิ การ ชาการติ่งข้างแขนนะครับ ครับผม พูด ที่พูดไป ครับ ลองเปิดหนังสือดู ครับ นะครับ เปิดหนังสือดูแล้วก็ถ้าไม่มีองค์จริงก็มาดูที่ร้านผมได้นะครับ ครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็พอ ครับ แค่นี้ก่อนกับวิชาการอาทิตย์หน้า ครับ เจอพิมพ์นี้เหมือนเดิมนะฮะ ฮะ คุยเรื่องติ่งข้างแขนเหมือนเดิม แต่ เป็น ว่าเป็นเนื้อใบลานกับเนื้อดินนะครับ เลยฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ ครับ เจอกัน อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าครับ สำหรับ ครับ ชั่วโมงวิชาการ ชั่วโมงวิชาการ ครับผม